ท่านเจริญพรญาติโยมทุกท่านด้วยวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมในงานวันอายุวัฒนะของหลวงปู่เหอซึ่งท่านมีอายุครบ75 ปีอายุครบ75 ปีจริงๆแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาเทศก็เห็นมวลหลวงปู่บอกเทศหลวงปู่เหอก็เลยไม่ยอมให้หลวงปู่นัดเทศกับภาษาบ้านเราเลยอยากกันเองนี่เราไม่ต้องวิธีรีรออะไรมากมายเราพูดกันแบบง่ายๆพูดกันแบบง่ายๆคือทุกสิ่งทุกอย่างการฟังเทศเราก็ฟังมามากพอสมควรเลยอย่างที่เราลูกหลานบ้านเราคือว่าพระลูกพระหลานญาติพี่น้องด้วยกันมาพูดกันแบบกันเองง่ายๆดีกว่าไม่ต้องมีวิธีรีรออะไรมากมายหรอกพูดสู่กันฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งประเทศให้ฟังหมดนั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างธรรมะดีในทางไหนก็แล้วแต่ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจไม่ได้น้อมนำมาไตร่ตรองให้ตัวพิจารณาเพื่อแก้ไขจิตใจของเราให้มีประโยชน์นั้นเจตนาทุกคนมาวันนี้ก็หนึ่งด้วยที่จะมาบำเพ็ญคุณงามความดีมาเป็นบุญกุศลเพื่อจะเสริมบารมีหลวงปู่เหอให้ท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงอายุ75 ปีก็ถือว่าท่านเป็นผู้มีอายุมากกว่าเดือนอีกคนเดียวเป็นผู้มีบุญวาสนาฉะนั้นเป็นนิยมทำบุญแล้วภาษาบ้านเราจะทำบุญวันคล้ายวันเกิดเพื่อจะฉลองเพื่อจะบูชาคุณของท่านก็ถือว่าพวกเรานี่เป็นผู้มีบุญวาสนามีบารมีได้สั่งสมกันมาที่จะตั้งใจสั่งสมบารมีต่อไปวิธีของหลวงปู่ก็ง่ายๆที่สั่งสมบารมีก็ง่ายๆหลวงปู่ยินท่านเน้นง่ายๆให้ดูใจของรักษาใจของดูลมหายใจของนั่นก็ย้ำบ่อยๆเพื่อจะให้เรานี่ได้สติระลึกได้อยู่ตลอดเวลาพอครูบาอาจารย์ท่านเผลอท่านผ่านไปเราก็มักจะเผลอขาดสติดังนั้นมันมีการเตือนการฟังเทศน์มีการตัดการเตือนจิตเตือนใจของเราให้มีสติให้ดูลมหายใจอยู่บ่อยๆให้ระลึกอยู่ที่ลมหายใจบ่อยๆเพราะว่าทำให้มันเป็นนิสัยทำให้มันเป็นนิสัยทำอะไรก็ทำให้มันเป็นนิสัยทำความดีก็เป็นนิสัยดีถ้าคนไม่สร้างความดีจนเป็นนิสัยไปอยู่ที่ไหนถ้าไม่ได้ทำความดีก็อยู่ไม่ได้นี่จะทำจนเป็นนิสัยทำอะไรจนเป็นนิสัยคนเคยทำบุญจนเป็นนิสัยไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่อยากจะทำบุญมันก็เป็นเพราะว่าเป็นบุญเห็นผลของบุญแล้วยิ่งเห็นผลมากเท่าไหร่ก็ยิ่งอยากจะทำคนเคยรักษาศีลเหมือนกันไม่ใช่ว่าขยันสมาทานขยันขอจากพระขยันขอทำรัตนาศีลไม่ต้องขยันดูให้มันเป็นนิสัยดูศีลที่ใจของเราดูศีลที่ตัวของเราใจของเราเป็นศีลหรือยังดังนั้นรักษาศีลให้มันเป็นนิสัยก็คือรักษาจิตใจของเราให้มันอยู่ในกรอบของศีล 5อย่างน้อยๆก็อยู่ในกรอบของศีล 5ให้ได้ทุกวันให้มันเป็นนิสัยถ้ามันเป็นนิสัยเราไปอยู่ที่ไหนก็มันจะลึกถึงแต่ศีลลึกถึงแต่ศีลแต่มันเป็นศีลแล้วใส่อยู่ในใจแล้วก็จะทำบาปพอจะทำบาปแล้วมันจะศีลจะขึ้นมาตักเตือนของเราแต่ศีลต่อไปกด
ขึ้นเพราะมันเป็นนิสัยก็เลยเกิดความเกรงกลัวต่อบาปต่อกรรมเรียกว่าเป็นศีลเป็นศีลแล้วใจเป็นศีลใจเป็นบุญแล้วก็เช่นเดียวกันตรงกันข้ามคนเคยสร้างบาปอยู่ที่ไหนเคยสร้างบาปอยู่ไม่ได้หรืออย่างคนเคยลักเคยขโมยเขาจนเป็นนิสัยค่ำคืนมาเลยเคยลักเคยขโมยเขาก็อยู่ไม่ได้เพราะมันเป็นนิสัยสร้างบาปเช่นเดียวกันนิสัยสร้างบุญก็เราทำให้มันเป็นนิสัยเอาไว้นิสัยแบบดีมันเป็นของไม่ตายเป็นของข้ามภพข้ามชาติที่จะพาเราไปสู่ภพใหม่ภูมิใหม่เรามีนิสัยอยู่ทุกวันนี้เป็นยังไงนี่เรียกว่านิสัยเก่าที่เราสั่งสมมานะเราเกิดมามีนิสัยต่างกันเพราะว่าต่างคนต่างสั่งสมนิสัยมาต่างกันไม่เลยไม่เหมือนกันมีคนเคยมีนิสัยดีบางคนก็นิสัยไม่ดีที่เราว่ากันที่เราเคยเห็นกันเกิดมาเป็นญาติพี่น้องกันก็นิสัยก็ต่างกันเพราะว่าการกระทำต่างกันคนเกิดมาลูกพ่อเดียวแม่เดียวกัน4 คน5 คนคนหนึ่งมีนิสัยชอบทำบุญให้ทานคนหนึ่งมีนิสัยชอบรักษาศีลมันทำบุญให้ทานอีกคนหนึ่งชอบดูด่าว่ากล่าวคนอื่นชอบตำหนิคนอื่นอีกคนหนึ่งชอบลักขโมยน้อยอย่างนี้เพราะว่านิสัยของคนต่างสร้างมาไม่เหมือนกันเพราะนั่นมันเป็นมาตั้งแต่ชาติอดีตชาติมันสั่งสมกันมามันถึงเป็นนิสัยตามมาทุกวันนี้นั่นนะมันฝังปลูกฝังอยู่ที่จิตใจมันไม่ได้อยู่ที่อื่นมันฝังอยู่ที่จิตใจเพราะว่าจิตใจของเราไม่เคยตายจิตใจของเราไม่เคยตายไม่ว่าจะไปเกิดอยู่ในภพไหนภูมิไหนก็อาศัยผลแห่งการกระทำเกิดภพไหนภูมิไหนก็ไม่เคยอดอยากเห็นใจอยู่ที่ไหนที่มีความสุขก็เราทำสิ่งต่างๆผลทั้งหมดมันมารวมอยู่ที่ใจดังนั้นใจดวงนี้แหละจะเป็นพาไปเกิดไปแก่ไปเจ็บไปตายก็ต้องอาศัยเหตุปัจจัยคือผลแห่งการกระทำทั้งหมดทั้งสิ้นเราจะไปอยู่ภพไหนภูมิไหนปรารถนาอยากจะไปอยู่ภพไหนภูมิไหนจิตใจอยากปรารถนาอยากจะเกิดบนสวรรค์ก็รีบเร่งขนขวายสร้างเหตุให้มันพอเมื่อสร้างเหตุดีผลมันจะดีสร้างเหตุไม่ดีปรารถนาแค่ไหนมันก็เป็นไปไม่ได้ฉะนั้นต้องอาศัยเหตุแห่งการกระทำทั้งหมดทั้งสิ้นที่จะพาเราไปเกิดภพใหม่ภูมิใหม่ได้ดีมีสุขหรือไปเกิดในสวรรค์ชั้นต่างๆตามที่เราเคยได้ยินได้ฟังว่าสถานชั้นโน้นชั้นนี้มีความสุขอย่างนั้นอย่างนี้นี่ก็ขึ้นอยู่กับเหตุในการกระทำทั้งนั้นพวกบางคนเกิดมาเพราะพระพุทธเป็นมนุษย์แล้วเพราะพระพุทธศาสนาแล้วยังไม่มีโอกาสเหมือนอย่างพวกเราไม่มีโอกาสที่จะได้ประพฤติเป็นคุณงามความดีเหมือนอย่างพวกเราดังนั้นมีแต่เกิดมาพระพุทธศาสนาก็เข้าศาสนาอยู่ไม่เข้าใจไม่ศึกษาไม่สนใจเป็นที่ท้ายก็ด้วยอำนาจแห่งกิเลสมันสั่งสมมามากดึงไปในทางกิเลสดึงไปในทางต่ำนอกจากไม่ทำคุณงามความดีแล้วยังไปสร้างบาปสร้างกรรมแข่งตัวเองอีกยิ่งจะตกต่ำไปมันเสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์พุทโธมันจะลืมง่ายแต่ถ้าทุกข์นี่มันยังไม่ลืมเพราะฉะนั้นเอาทุกข์นี่แหละเป็นอารมณ์ดูทุกข์นี่แหละเป็นอารมณ์ลงอารมณ์สมาธินักเข้าถ้าหากเราดูนักเข้าแล้วมันปรากฏว่ามันจะมีปัญญาขึ้นมาแทรกสักนิดหนึ่งแล้วก็โอ้ทุกข์มันเกิดที่ตัวเรานี่เองพอรู้เท่าทันอย่างนั้นทุกข์ตัวนี้มันจะหายเพราะว่าหายเพราะอะไรเพราะเรารู้ว่าโอ้ทุกข์จริงๆมันเกิดที่ตัวเราเองดังนั้นเราจะโกรธจะแค้นใครก็แล้วแต่เราที่จะไปล้างแค้นอยู่กับคนอื่นโอกาสที่จะหายแค้นมันไม่ดีดังนั้นหากว่าเราแค้นให้ใครก็แล้วเกลียดใครก็แล้วโกรธใครก็แล้วถ้าให้เราน้อมเข้ามาแต่ตัวโกรธจริงๆตัวแค้นจริงๆอยู่ที่นี่อยู่ที่ใจของเราถ้าแก้ก็ต้องแก้ที่ใจของเราเป็นแค่อารมณ์เฉยๆหรอกมันเป็นของที่รันเรื่องหนึ่งพอเรารู้ทันมันก็หายไปมันจะพบเรื่องใหม่ขึ้นมารู้ทันอีกรู้เรื่องใหม่ขึ้นมาทั้งรู้ทันอีกอย่างนี้ดังนั้นเรียกว่าวิธีดูใจดูอย่างนี้ดูเมื่อเวลาไหนดูเมื่อเวลามันทุกข์แก้ทุกข์แก้เวลาไหนแก้เวลามันทุกข์ขึ้นมามีวิธีดูใจแก้ใจก็แก้เวลาที่หยุดตรงไหนหยุดทุกข์หยุดตรงเวลามันทุกข์แก้มันอยู่ตรงนี้
ที่ใจมีวิธีการภาวนาที่ถูกต้องไม่จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนไม่สำคัญอยู่ที่เรามีสติรู้อยู่ที่ตัวทุกข์แต่สำคัญที่สุดดังนั้นวิธีการภาวนานี่แหละจะเร็วที่สุดเรียกว่าเป็นการทำบุญใหญ่ที่สุดได้บุญมากที่สุดขอให้จิตได้รับความสงบครั้งหนึ่งแล้วเราแก้ทุกข์ได้นิดหน่อยมันก็ยังปรากฏความสุขขึ้นแก่ใจเรามากราคาคนทุกข์ได้ระยะหนึ่งก็ยังดีถึงจะไม่พ้นตลอดก็ยังดีกว่าไม่ได้เห็นวิธีการแก้ทุกข์วิธีการแก้ใจมันอยู่ตรงนี้ดังนั้นพวกเราอย่าให้เสียโอกาสอย่าให้เสียทีที่เราเกิดมาแล้วพระพุทธศาสนาแล้วมีเป็นโอกาสอันดีวิธีทำบุญได้บุญมากๆหลวงปู่ครูบาอาจารย์จะเน้นทำบุญได้บุญมากๆไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวขอให้มีลมหายใจขอให้มีสติมีสำคัญทุกคนก็มีบุญอยู่แล้วอยู่ในใจเราไม่เห็นเสียแต่งานแล้วเรารวบรวมสามารถวางจากอารมณ์อื่นๆเข้ามาได้แล้วบุญมันจะปรากฏในปัจจุบันในปัจจุบันทำบุญเห็นทางตาทำบุญเห็นทางตาเห็นบุญในปัจจุบันพ้นทุกข์กับพ้นในปัจจุบันนี่ไม่ใช่ว่าจะตายแล้วถึงจะพ้นทุกข์ไม่ใช่ว่าตายแล้วถึงจะเห็นบุญเห็นทางตาก็คือการภาวนาบางทีเราทำบุญให้ทานให้บริจาคทานบางทีเราก็ยังสงสัยอยู่นะบริจาคทำบุญวัดนู้นวัดนี้จะได้บุญไหมเนาะเนี่ยถ้าครั้งนั้นที่เจ้าของทำแล้วกลับไปถึงบ้านแล้วก็ยังสงสัยอยู่ว่าจะได้บุญไหมเนาะไปทำบุญกับครูบาอาจารย์องค์นั้นองค์นี้จะได้บุญไหมเนาะแล้วก็ยังสงสัยอยู่ถ้าหากว่าทำบุญที่เกิดจากความสงบนี่เราจะหายสงสัยมันจะปรากฏรสชาติของบุญรสชาติของความสงบรสชาติของอานิสงส์แห่งการทำบุญมีวิธีนั่นได้เกิดจากการภาวนาเนี่ยมันเห็นทางตาเนี่ยมันจะพ้นทุกข์ในภพชาติปัจจุบันนี้ได้ไม่ใช่ว่าไม่ต้องอาศัยชาติหน้าภพหน้าแล้วเราดูปัจจุบันนี้มันมากเขาเป็นร่มโพร่มไทรของพวกเรามาเป็นผู้นำสำคัญของพวกเราต่อเนื่องกันมาตั้งแต่นู้นมันจะหลวงพ่อของท่านต่อมาจนท่านจะได้มีโอกาสได้สืบทอดมาถึงปัจจุบันนี้ถือว่าพวกเราชาวนครพนมหรือชาวที่อื่นก็ได้มีโอกาสได้เป็นพึ่งพาอาศัยบุญบารมีจากท่านและนั่นจริงไหมที่เราจะทำคุณงามความดีเพื่อบูชาคุณของท่านจะทำให้เป็นที่ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีภาวนาก็ดีก็ให้พยายามตั้งอกตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหมดทั้งสิ้นที่เพื่อเป็นน้อมต่ออายุให้ท่านมีอายุยืนนานเป็นอยู่กับพวกเพื่อนร่มโพร่มไทรกับพวกเราให้อยู่นานถึง100 ปีพันปีนู่นแหละยิ่งดีนั่นให้มีโอกาสกันที่เราทำดีเองถึงฝ่ายคุณงานความดีที่ทำเอาเพราะว่าเราที่เอาหลวงปู่เป็นเหตุเอาหลวงปู่เหลือเป็นเหตุให้พวกเราได้มาทำคุณงานความดีให้แก่ตัวเองด้วยเพื่อไปที่ส่วนบุญส่วนกุศลบูชาคุณท่านด้วยนี่เป็นสิ่งที่พวกเรามีเจตนาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพราะแรงศรัทธาแรงสามัคคีของพวกเรามาขอผู้ด้วยอำนาจบุญแห่งกุศลทุกท่านทั้งหลายได้มาบำเพ็ญในดีก็ดีด้วยอำนาจคุณไปสีและกระฝ่ายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ควรก็ดีขอจงรวมกันในภาวะปัจจัยปกป้องปกปักรักษาหลวงปู่เหลือของพวกเราให้มีอายุมั่นขวัญยืน100 ปีพันปีมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยและพวกเราทั้งหลายก็เช่นเดียวกันขอให้เป็นผู้ดีมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงมีสุขภาพจิตมีสุขภาพกายแข็งแรงมีโอกาสได้บำเพ็ญคุณงามความดีมากๆและก็ให้พ้นจากทุกข์พ้นจากโศกพ้นจากโรคพ้นจากภัยพ้นจากเสียดทั้งหลายทั้งปวงโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีดวงตาเห็นธรรมและเห็นมรรคเห็นผลเห็นสวรรค์เห็นนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้โดยทั่วกันเถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิลำดับต่อไปขอเชิญพรเชิญกลุ่ม
เต